สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพบพอกับช่องเจต่อยภาพเพื่อนอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้เจต่อยภาพพี่พาน้องมากินข้าวผัดกะเพราทะเลจ้ะพาพี่พาน้องมากินข้าวค่ะมื้อนี้มาลงข้าวบ่ได้มาพอพี่พอน้อง2-3 มื้อจ้ะเป็นกระเพาะพี่น้องเอ้ยเจ็บท้องกินหยังก็บ่ได้จนได้ไปหาหมอมาจ้ามื้อนี้เผ็ดคือเก่าค่ะผัดกะเพราทะเลกุ้งกับปลาหมึกค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดพริกน้ำปลามากินเด้อค่ะเพราะว่าคิดว่าตำพริกมาเผ็ดได้ไข่ดาวอันนี้ดาวไข่เค็มเด้อจ้ะไข่เค็มดาวอันนี้เป็นไข่สดได้มา2 อย่างค่ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะลงมือกันเลยพี่น้องเอ้ยกึดอยากแต่ว่าเฮ็ดเผ็ดเด้อค่ะพาแต่พี่น้องมากินจะตำสมเขายังห่อนๆอยู่ค่ะอ้ายยังขึ้นทวนๆอยู่กุ้งเผ็ดขนาดจับเขายังห่อนอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้ไข่เค็มไข่แดงง่ำทั้งห่อนทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ยเป่าไปนำกินไปนำเนาะโอ้ยเนื้อตักพับทั้งห่อนทั้งเผ็ดปลาหมึกแดงไปนำกันเบิดเลยค่ะพริกมันแดงหลายใส่พริกแบบหลายค่ะลืมมาจากของพึ่งยังกินยาโรคกระเพาะอยู่ไข่สดแต่อันนี้เป็นไข่เป็ดเลยจ้ะเจ๊ต่อยบ่มักไข่สุกเจ๊ต่อยมักแบบยังเยิ้มมั้งสิค่ะ อ
หอนจะตั้มอีกเมนูหนึ่งค่ะตั้มก็ทางกะทิย่ำอุ้ยเพื่อนนั่งพี่น้องเจ๊ต่อยยังกินยากกระเพาะอยู่ค่ะเอาละจ้ะพี่น้องจ้ะคลิปนี้เจ๊ต่อยกับสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า